แคมจับนะครับแคมจับของ YS จะใช้33 มิลนะครับนำมาจับกับปากกานะครับนี่คือนะครับแล้วกุญแจนับ2นะครับขันออกครับนี่นะครับจังหวะขันออกต้องใช้แรงตบนิดนึงนะครับเพราะว่า X-Max ค่อนข้างที่จะแน่นมากครับต้องใช้ตบประมาณนี้ครับถึงจะออกครับทำพอฝาออกใช่ไหมครับเรียบร้อยแล้วก็วางเสร็จก็เอาสเปเซอร์ครับสเปเซอร์ออกมาตามครับแขนชกหน้าขึ้นครับแล้วมือนะครับรวมก็จะมีแหวนรองนะครับ1ตัวอยู่ระหว่างสเปเซอร์กับสปริงแล้วก็สปริงครับค่อยๆดึงนะครับสปริงเพราะถ้าดึงไวน้ำมันจะออกมาด้วยจะเลอะครับสังเกตว่าน้ำมันเก่านะครับจะดำมากโอเคนะก็สเปรย์นะครับเพื่อล้างทำความสะอาดน้ำมันคราบน้ำมันเก่านะครับเพื่อที่จะมาดูระยะออยไฮของโปรแกรมเกจคิด Yamaha X-Max เสิร์ชคำว่า YS นะครับก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ YS นะครับก็จะให้กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับเราเลื่อนมาตรงที่โปรแกรมเกจคิดครับสตาร์ทโปรแกรมเกจคิดYamaha X-Max 300ก็จะขึ้นมาเป็นคู่มือการประกอบของ Yamaha X-Max นะครับ Yamaha X-Max เราก็จะเห็นเลื่อนลงมานะครับเราก็จะเห็น Oil Number นะครับเป็นเบอร์20W นะครับ Oil High อยู่ที่205 มิล205 มิลนะครับมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ Preload Start นะครับก็คือค่ากดสปริงครับอยู่ที่15 มิลครับประมาณนี้ Max Min Preload นะครับอยู่ที่10ถึง20 มิลนะครับก็คือสตาร์ทที่10ถึง20 มิลของ Yamaha X-Max แต่สเปคของ YS อยู่ที่15 มิลนะครับการนะครับในการชักขึ้นชักลงแล้วก็หมุนแกนติดนะครับเห็นว่ามือเราบอกไว้เป็นจะไล่กาดออกนะครับน้ำมันก็จะเต็มน้ำมันก็จะไม่มีฟองอากาศนี่ไม่ดันนะครับเราดันขึ้นมาอย่างนี้ครับจะหยุดของเขาเองนะครับให้วัดไม่ได้205 มิลนะครับนี่ครับครับผมนี่แล้วเราก็นี่ต่อท่านใดไม่มีตลับเมตรนะครับให้ใช้มันพัดก็ได้นะครับมันลงไปนะครับ205 มิลเหมือนกันครับโอเคครับนะเราใช้เครื่องมือนี้นะครับเป็นตัววัด
อยหายนะครับของ YS ซึ่งจะแม่นยำมากนะครับเราตั้งไว้ที่200ล็อกนะครับ205นะครับก็คลายนะครับแล้วก็ล็อกครับดึงครับดันขึ้นนะครับเมื่อเราไล่อากาศเสร็จแล้วนะครับ PD valve ก็จะมีอะแดปเตอร์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ PD valve จะเป็นสีดำจะเข้าหากันในรูปแบบนี้นะครับห้ามใส่ผิดทางนะครับเพราะว่าการทำงานของโชคหน้าจะไม่ดีนะครับใส่อย่างนี้ครับถ้าเรากลัวหลุดนะครับแล้วก็เอาจาระบีนะครับทาไว้หน่อยนะครับนี่นะครับจาระบีทาแล้วก็ใส่นะครับแล้วก็ใส่นะครับถ้าเราจาระบีทามันจะไม่หลุดนะครับนี่จังหวะที่เราใส่ก็สปริงนะครับอยู่ด้านบนตลอดเวลานะครับใส่พร้อมกันเลยครับนะครับเขาเรียกว่าลิเนียร์สปริงนะครับซึ่งค่า K จะอยู่ที่ 7.0 ครับความยาว 345 มิลจะมีบาร์โค้ดอยู่ครับเลเซอร์เนี่ยครับค่า K 7.0 ความยาว 345 มิลนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับไปนะครับสเปเซอร์จะอยู่ด้านบนนะครับค่อยๆใส่นะครับเราก็จะมีตัวแหวนรองนะครับใส่ลงไปนะครับค่อยใส่นะครับทุกทีนะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับใส่ลงไปเราจะมีสเปเซอร์เหมือนกันครับเป็นเหล็กใส่ลงไปครับนี่ครับแล้วก็จะมีตัวปรับพีโหลดของไว้นะครับใส่ลงไปตัวนี้จะเป็นตัวปรับพีโหลดสปริงนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็วัดดูนะครับอันนี้เลยที่11มิลนะครับตอนนี้สตาร์ทอยู่ที่11มิลตัวนี้ก็จะเป็นประแจเบอร์28นะครับสำหรับขันตัวพีโหลดสปริงของ YS นะครับเบอร์28นะครับใส่ลงไปครับแล้วก็ตัวทีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าสเปคคือพีโหลด15มิลเมื่อกี้เรามาได้11ต้องบวกอีก4เทิร์นนะครับ4รอบ2รอบนะครับ3รอบ4รอบจะได้สเปคพอดีประมาณนี้ครับ